จ้าเย็นผมจริงจังและอยากใช้ชีวิตกับคุณผมรักคุณและผมยินดีเปลี่ยนเพื่อคุณเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่ต้นเลยดีจ้าเย็นๆเราไปเดทกันนะนี่คืนนี้เรานอนค้างข้างนอกไม่กลับบ้านนะดูซิเอาบัตรประชาชนมาไหมอยู่ในกระเป๋าดูก่อนเถอะนะเผื่อลืมหยิบมาเดี๋ยวจะยุ่งยากก็เอาไปทุกวันเดี๋ยวไปดูก่อนเฮ้ยนี่ๆๆอย่าเสียเวลาเลยเอางี้เอาทะเบียนบ้านไปแล้วกันถ้ายืนยันตัวตนได้ก็พอผมรอที่รถนะสำนักทะเบียนเขตเมืองจิงโตพาฉันมาเดทที่นี่เนี่ยนะแต่งงานกันคุณเอาบัตรฉันไปใช่ไหมใช่สุยเฉิงหลานฉันตกลงคบกับคุณบอกว่าจะแต่งกับคุณเหรอผมรู้นะเจ้าเหยียนถ้าคุณตกลงเราเดินเข้าไปตอนนี้เลยถ้าคุณไม่ตกลงก็ถือซะว่าเรามาเที่ยวดูงานสำนักเขตก็แล้วกันช้าหรือเร็วก็ต้องมาฉันสนุกคนเดียวเถอะเย็นผมไม่ได้เตรียมการขอแต่งงานอย่างหรูหราเพราะรู้ว่าคุณคงไม่ชอบของแบบนั้นผมขอโทษนะที่ทำให้คุณสนุกตอนโดนจีบอีกไม่ได้แล้วผมกลัวจริงๆกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจขึ้นมาเพราะงั้นจึงอยากถามคุณว่าแต่งงานกับผมได้ไหมสุยเฉิงหลานมันก็จริงที่ฉันชอบคุณแต่จู่ๆพูดเรื่องแต่งงานปัจจัยภายนอกหลายๆอย่างบอกว่าเราไม่เหมาะสมกันผมไม่เคยถามเรื่องอดีตของคุณแต่ผมรู้ว่าคุณมีอคติกับลูกคนรวยผมไม่เคยใช้เงินที่บ้านตั้งแต่เรียนมหาลัยผมกับกู้ชวนสร้างตัวมาถึงวันนี้คุณรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วผมเคยเล่าแล้วใช่ผมเป็นลูกคนรวยแต่ว่าเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องเรนเดียร์กรุ๊ปมันไม่ใช่อะไรที่ผมเลือกได้ผมไม่เคยคิดว่าครอบครัวผมเป็นความสุขสบายแต่คิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบแม้แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่กลับไปเรนเดียร์กรุ๊ปผมหลบเลี่ยงอยู่ผมกลัวนะกลัวจะแบกความรับผิดชอบนั้นไม่ไหวกลัวจะทำที่นั่นพังเพราะมันเกี่ยวพันกับชีวิตคนนับร้อยคุณกำลังจะบอกว่าจะกลับเรนเดียร์กรุ๊ปเหรอผมกลับไปแล้วไปทำอะไรมาเนี่ยก็ไม่รู้จะพิสูจน์ความมุ่งมั่นของตัวเองยังไงคิดไปคิดมาก็คิดได้แต่วิธีโง่ๆแบบเนี้ยคุณนี่เจ้าเหยียนขอถามอีกครั้งนะแต่งงานกับผมได้ไหมคุณโง่หรือเปล่าเนี่ยก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันผมดันใจร้อนไปหน่อยแต่ว่าคงไม่รังเกียจกันนะไม่หรอกเป็นแบบนี้แล้วถ้าไปเดทกันเขาจะมองฉันยังไงเราก็ผมก็ใส่หมวกเอาไว้ข้างนอกก็ใส่หมวกได้เดี๋ยวพอเข้าไปก็ต้องถ่ายรูปช่างภาพก็เห็นหมดนะสิเดี๋ยวเข้าไปตกลงแล้ว
ต้องไปเดี๋ยวนี้เลยลิงหน่อยครับทะเบียนสมรสเคยเห็นเปล่าชวนคราวนี้ถึงนายขี่จรวดก็เลยกวดฉันไม่ทันแล้วนายถูกกำหนดให้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแต่ใครล่ะจะมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้นายสุยเฉิงหลานเอาแปะหน้าผากไว้เลยสิเดินอวดซะทั่วเมืองก็แต่งงานครั้งแรกมันตื่นเต้นนี่แล้วคิดจะแต่งกี่ครั้งกันล่ะจ๊ะปากลั่นนะครั้งเดียวพอแล้วผมจะครองคู่กับคุณเมียจนแก่เท่าผมขาวเลยผมปลอมขาวได้ด้วยเหรอเสร็จสบายหรือเปล่ามาแล้วให้ฉันช่วยไหมไม่ต้องหรอกค่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเหนื่อยแย่เลยไม่เหนื่อยค่ะกินข้าวเถอะแล้วทันสี่พี่เย็นเหยียนกินข้าวค่ะมาแล้วหิวชะมัดเลยโอ้โหฝีมือไม่เบาเลยนะเนี่ยกลิ่นสีครบครันขอลองชิมหน่อยนะเฮ้ยเป็นไงคะอร่อยดีชวนหน้าปากแล้วว่าเสี่ยวหนิงของเราเนี่ยพอออกงานสงกรานต์ก็ได้งานครัวก็ไม่แพ้ใครกันหนอจะโชคดีที่แต่งงานกับเธอก็ไม่รู้นะคุณมีแผนแล้วหรือยังที่รักผมหน้าตาใช้ได้งานครัวก็เลิศชมผมหน่อยเร็วทำไมชอบแทรกอยู่เรื่อยเลยกูชัวร์ฉันพูดจริงจังนะเซียวหนิงเป็นคนที่ชอบคิดแทนคนอื่นอยู่เสมอแต่ไม่เคยคิดอะไรให้ตัวเองเลยเพราะงั้นคุณผมเข้าใจความหมายของคุณไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงหรอกนะกูชวนมีความรับผิดชอบพี่ชันเหยียนพี่ชันเหยียนพี่ชันเหยียนกินข้าวเถอะชิมดูสิ พวกเราเป็นคนแต่งงานแต่กลับให้เธอทำอาหารถึงจะเกรงใจนิดๆแต่ก็ดีใจมากเลยนะวันนี้นะข้อแรกฉลองการแต่งงานของนายข้อ2เพื่อฉลองการเซ็นสัญญากับเรนเดียร์กรุ๊ปแล้วก็ขอบคุณที่คุณคอยช่วยดูแลเซี่ยวหนิงมาตลอดนะเซี่ยวหนิงฉันเองก็ต้องขอบคุณถ้าหากไม่มีเธอก็ไม่รู้จะจีบเย็นเหยียนติดหรือเปล่ามาขอให้พี่เย็นเหยียนกับประธานสุ่ยมีความสุขค่ะขอบคุณครับเอาชนขอบคุณค่ะความฝันฉันเป็นจริงสักทีเมียจ๋ายังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะขอฝากตัวด้วยนะแต่ว่าผมของคุณนะเมื่อไหร่มันจะเหมือนเดิมนะ พี่เย็นเหยียนประธานสุ่ยจริงใจมากเลยนะเพื่อขอแต่งงานถึงกับสละผมเขาติ่งท้องตั้งหากล่ะดูคุณกู้ชวนสิสารภาพอย่างโรแมนติกเชียวพอแล้วพอแล้วเลิกมองอีกแล้วสิขอให้เซียวหนิงกับกู้ชวนมีความสุขหวังว่าเราสี่คนจะราบรื่นตลอดไปใช่ให้ราบรื่นตลอดไปอ่ะเดี๋ยวก่อนฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะถ้าคุณทำไม่ดีกับเจียงเซียวหนิงแล้วก็ฉันดูเมื่อไหร่จะเอาเรื่องคุณเป็นคนแรกเลยกู้ชวนรังแกเจียงเซียวหนิงทำไมถึงมาเอาเรื่องที่ผมเล่าก็ดูแลไม่ดีไงได้ชนแก้วดีกว่าดื่มแล้วจะได้กินข้าวกันชนกันค่ะชนลองชิมดูค่ะ